ดูดอกบิลลี่ป่าบานสะพรั่งเลยว่าจะถอนเอาต้นไปปลูกที่อื่นเพราะมันติดข้างถนนเนี่ยมันเป็นซีเมนต์มันขยายพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวเอาไปปลูกในกระถางเดี๋ยวต้องดูโคนรากก่อนโคนรากอยู่ตรงไหนเนาะมันอยู่ใกล้ๆซีเมนต์อ่ะมันไม่ขยายพันธุ์เดี๋ยวเอาไปปลูกที่อื่นมาจากตรงนี้เนี่ยโอ้เป็นซีเมนต์หรือมันแทรกขึ้นมาจากซีเมนต์ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องขุดดีๆกันไม่รู้ได้หัวมาหรือเปล่าถ้าไม่ได้หัวมาก็แย่เลยเหมือนจะสะโขบไปโดนหัวนิดนึงนี่หัวดอกลิลลี่แหว่งไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปลูก